และท่านผู้ชมทุกท่านก็จะได้เห็นถึงความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยหรือว่าความไม่สะดวกสบายของการใช้สอยของประชาชนนะครับ